Morning ยามเช้าค่ะทุกคน ให้คาเฟ่เยียวยาจิตใจ วันหยุด1 วันของเรานะคะ วันนี้เราจะพาไปหาน้องส้มๆ ที่ร้าน Sick in the morning ไม่ต้องรีบนอน เฮ้ยเป็นคาเฟ่ชิคๆนะคะ ใจกลางเมืองเพชรบุรี เข้าไปนะคะทุกคนฟีลโคซี่มากๆ มินิมอลสุดๆ ร้านน่ารักอะแต่ที่น่ารักกว่าก็คือจะส้มๆนี่แหละ ใครๆไปก็ต้องหลงรักนะคะ ไอ้ท่าหนึ่งเราก็แพ้ทางไปเลย เราเนี่ยเป็นคนแพ้อะไรส้มๆนะคะ ก็อย่างแมวส้ม ปลาสีส้มอะไรอย่างเงี้ย โชคดีมากเลยนะคะ วันนี้ที่น้องส้มๆอ่ะเขาไม่หลับ เราก็เลยขออนุญาตพี่ยุ้ยเจ้าของร้านให้อาหารน้องนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลย กินผู้ดีมากๆลูก เช้านี้นะคะเราก็สั่งเคียร์มัทฉะหวานน้อยค่ะ ส่วนคนข้างๆสั่งอเมริกาโน่เย็น ก็คือขอเพิ่มคาเฟอีนกันก่อนเลยนะคะ ร้านเนี้ยกาแฟอร่อยมากๆเลยค่ะ มีเบนให้เลือกเยอะมากนะทุกคน บรรยากาศร้านชิลสุดๆเลย วันเดย์ออฟของฉันก็คือคอมพิวต์แล้ว